จะมาทดสอบรถสูบแดงที่เร็วที่สุดได้สูบเดียวที่แรงที่สุดในโลกนี่คือดูคติไฮเปอร์โมตัด698โมโน RVE ตัวท็อปตัวแรงตัวใหม่ล่าสุดจะเป็นไงตามไปดูกันเลยค่ะรถแรงมากแล้วรถเบามากคือตกใจตรงที่ว่ารถมันเบาสุดๆเลยคือแบบเปิดปุ๊บออกได้เลยคือแปลว่าคันนี้ถ้ายกล้อนี่คือลอยแน่ๆซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวลายพิเศษนะคะหรือว่า RVE เปิดเกียร์หนึ่งอะท็อร์กจัดมากๆเลยเบาแล้วก็ขี่สนุกเหมาะมากๆเลยนะคะกับใครที่กำลังเล็งอยู่นะจริงๆแนะนำเลยถ้าใครที่สนใจนะคะ Hyper Motard 698 Mono RVE 659 cc ค่ะ77 แรงม้านะคะแล้วก็เขาสามารถทำแรงบิดสูงสุดต่อรอบนะคะได้ถึง 1250 รอบต่อนาทีเลยทุกคนสูบเดียวที่เขาว่าแรงที่สุดในโลกแล้วนะคะตอนนี้ไม่มีใครเทียบได้เลยราคานะคะเขาเปิดตัวอยู่ที่ 499,000 บาทสำหรับตัวท็อปอย่าง RVE นะคะด้วยความที่รถเขาเบาอ่ะทุกคนมันทำให้เราขี่สนุกขี่มันผู้หญิงก็ขี่ได้แพรเชื่อเลยว่าใครที่ได้ลองขี่รถประเภทนี้จะต้องติดใจแน่นอนหรือสายแข่งแพรว่าต้องชอบเพราะเขาแรงจริงๆทุกคนโหดมากเป็นรถที่แรงมากๆต้องลองไปดูตัวจริงได้เลยว่าเราชอบหรือเปล่านะคะต้องขอฝากด้วยนะคะกับดูคติไฮเปอร์โมตัด698โมโนจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้แพรไปแล้วค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย Dear old friends, family, it's time to say